เพราะตัวนายกรัฐมนตรีนะครับขาดคุณสมบัติขาดความรู้ความสามารถขาดเจตจำนงที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนไม่มีความรับผิดชอบคลิปนี้ผมชวนพวกเรามาพูดคุยกันในประเด็นที่ฝ่ายค้านยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายมาตรา 151 ครับนายกรัฐมนตรีประพฤติตนไม่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าประพฤติตนเสมือนเป็นนายกหุ่นเชิดของอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับแล้วก็มันก็มีประเด็นย่อยออกไปอีก 4-5 ประเด็นครับทีนี้สื่อมวลชนไทยสรุปไว้5ประเด็นแต่สื่อมวลชนต่างประเทศสรุปไว้6ประเด็นครับสื่อมวลชนต่างประเทศที่สรุปไว้เป็น6ประเด็นก็คือ BBC ครับ BBC นั้นสรุปเป็น6ประเด็นแต่สื่อไทยไม่ว่าจะเป็นมติชนหรือว่าเดอะสแตนดาร์ดสรุปเป็น5ประเด็นผมดูแล้วแต่ละประเด็นนั้นไม่ว่าจะ5ประเด็นหรือ6ประเด็นดูประเด็นเหล่านั้นแล้วเหมือนกับว่าฝ่ายค้านถูกทักษิณชินวัตรซื้อไปเสียแล้วครับซื้อไปเสียแล้วหมายความว่าประเด็นเหล่านั้นเหมือนกับว่าเป็นกลยุทธ์ในการทำประชาสัมพันธ์หรือว่าโปรโมทผลงานของรัฐบาลซะเองครับใน5-6 ประเด็นที่ว่านั้นครับมันมีประเด็นอะไรบ้างที่จะรองรับความคิดเห็นผมที่บอกว่าเป็นเหมือนกับว่าทักษิณซื้อฝ่ายค้านไปซะแล้วหรือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการโปรโมทประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลผมจะชวนพวกเรามาคลี่ดูทีละประเด็นนะครับเพียงได้แต่หัวข้อนะครับจะไม่ได้รายละเอียดเพราะว่าถ้ารายละเอียดนั้นอาจจะพูดยาวจนเกินเหตุครับจะพูดเพียงหัวข้อแต่ละหัวข้อ5หัวข้อหรือ6หัวข้อนี้ครับรับผิดชอบต่อการเป็นนายกรัฐมนตรีการบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวนะครับ GDP ของประเทศเติบโตเกือบรั้งท้ายในกลุ่มประเทศอาเซียนมีการแต่งตั้งบุคคลที่เขาขอมาให้มาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีขาดภาวะผู้นำในการบังคับบัญชานะครับผู้ใต้บังคับบัญชายอมให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีอำนาจเหนือตนรวมถึงมีการที่ยินยอมนะครับให้ผู้เป็นบิดานะครับสามารถชักนำจูงใจนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารราชการแผ่นดินได้รวมถึงมีประเด็นในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับนี่คือเนื้อหาในส่วนคร่าวๆนะครับที่อยู่ในกรอบของยติการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันนี้นะครับซึ่ง5หัวข้อหรือว่า5ประเด็นเป็นข้อกล่าวหาที่ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์มติชนนะครับประเด็นแรกหรือว่าหัวข้อแรกบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ทำตามสัญญาเพราะมีพฤติกรรมเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบสังคมโกหกหลอกลวงไม่ทำตามนโยบายที่ให้สัญญาไว้ทำนองนี้นะครับสัญญาที่ให้ไว้ก็คือนโยบายที่รัฐบาลแถลงนั่นแหละครับคำว่าสัญญาทีนี้ประเด็นที่2บอกว่านายกรัฐมนตรีเอื้อฝ่ายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยเป็นนั่งร้านช่วยเหลือต่างตอบแทนกลุ่มบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยอันนี้เป็นข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านนะครับเข้าใจให้ดีๆกำหนดให้ดีๆว่านี่คือเป็นข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านไม่ใช่เป็นข้อกล่าวหาที่ผมพูดขึ้นมานะครับประเด็นที่3บอกว่านายกรัฐมนตรีบริหารผิดพลาดล้มเหลวอาทิด้านการเมืองการปฏิรูปกองทัพเศรษฐกิจทำลายนิติรัฐทำลายระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเจตนาปล่อยปละเลยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันเอื้อประโยชน์แก่พวกพ้องและกลุ่มทุนอันนี้คือประเด็นที่3ที่ฝ่ายค้านยกขึ้นมาประเด็นที่4บอกว่าแต่งตั้งคนไม่สุจริตแต่งตั้งตัวบุคคลที่ขาดความเหมาะสมขาดความรู้ความสามารถไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นรัฐมนตรีหรือตำแหน่งสำคัญอื่นอันนี้ไม่ทราบว่าหมายถึงรัฐมนตรีคนไหนที่นายกรัฐมนตรีคนนี้แต่งตั้งขึ้นมานะครับอันนี้อาจจะไปโยงไม่น่าจะไปโยงถึงสมัยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับที่แต่งตั้งรัฐมนตรีบางคนขึ้นมาแล้วมีปัญหาจนกระทั่งถูกศาลรัฐธรรมนูญปลดออกจากตำแหน่งนะครับทีนี้สมัยรัฐบาลยิ่งแพทองธารนี่ผมยังไม่เห็นว่าแต่งตั้งคนไหนที่บอกว่าไม่สุจริตครับอันนี้รอฟังฝ่ายค้านเขาจะอภิปรายนะครับทีนี้ประเด็นที่5บอกว่าถูกชี้นำชักใยยินยอมให้ทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาชี้นำชักใย
ประพฤติตนเสมือนนายกหุ่นเชิดโดยมีบิดาเป็นนายกตัวจริงที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจอันนี้คำนี้เขาใช้คำว่าประพฤติตนเสมือนคำว่าเสมือนมันก็คงไม่ใช่อย่างครับเป็นการเปรียบเทียบเสมือนหมายความคำว่าเสมือนเป็นการเปรียบเทียบนะครับเหมือนกับว่าเป็นคล้ายเป็นเสมือนเป็นก็คือคล้ายเป็นเหมือนจะเป็นทำนองนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบที่บอกว่าประพฤติตนเสมือนเป็นนายกหุ่นเชิดของอดีตนายกทักษิณโดยมีอดีตนายกทักษิณเป็นนายกตัวจริงทำนองนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ฝ่ายค้านจะนำมาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนเดียวครับทีนี้ผมพูดตอนต้นว่าทั้ง5ประเด็นนี้เหมือนกับว่าทักษิณซื้อไปแล้วซื้อฝ่ายค้านแล้วเหมือนกับว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการโปรโมทประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลแล้วก็คิดว่าสสฝ่ายรัฐบาลก็คงจะลุกขึ้นมาประท้วงหรือว่าอาจจะมานำเสนอมาอธิบายสิ่งที่นายกรัฐมนตรีถูกพาดพิงอะไรทำนองนี้นะครับดูเฉพาะในประเด็นแรกครับประเด็นแรกที่บอกว่าไม่ทำตามสัญญานี่ครับที่บอกว่ามีพฤติกรรมเอาเปรียบประชาชนก็คงจะมีการอธิบายนะครับว่าเอาเปรียบประชาชนอย่างไรทำแบบไหนเรียกว่าเอาเปรียบประชาชนครับเอาเปรียบสังคมนี่ทำอย่างไรฝ่ายค้านก็คงจะอธิบายให้เห็นใช่ไหมครับว่าที่บอกว่าเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบประชาชนนี่อย่างไรโกหกหลอกลวงอย่างไรเรียกว่าโกหกแต่คำหนึ่งที่คิดว่าฝ่ายค้านน่าจะเอามาใช้อยู่นะครับก็คือคำว่าตระบัดสัตว์นี่นะครับตระบัดสัตว์คิดว่าฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคประชาชนก็น่าจะเอามาใช้อีกรอบคือว่าจะจับมือกับพรรคก้าวไกลตอนนั้นนะตั้งรัฐบาลแล้วไม่ตั้งรัฐบาลไปจับเอาอีกฝั่งหนึ่งมารวมจัดตั้งรัฐบาลทำอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นโกหกหลอกลวงได้ไหมอันนี้เรารอฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับวันอภิปรายกันจริงๆว่าคำว่าโกหกหลอกลวงนี้ฝ่ายค้านจะหมายถึงอะไรจะอธิบายเรื่องอะไรทีนี้ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจน่าสำคัญมากก็คือที่บอกว่าไม่ทำตามนโยบายที่สัญญาไว้คือผมว่ามันก็หลายเรื่องเนาะที่รัฐบาลสัญญาว่าจะทำใช่ไหมครับแต่บางเรื่องหรือว่าหลายๆเรื่องรัฐบาลก็พยายามที่จะทำนะแต่เหมือนกับว่าฝ่ายค้านไม่ให้ทำเช่นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตรัฐบาลก็พยายามปลุกปั้นผลักดันมาตลอดว่าจะทำแต่ฝ่ายค้านก็เหมือนกับว่าขวางตลอดนะครับทีนี้ถ้าในลักษณะนี้นะเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี้จะเรียกว่ารัฐบาลเอาเปรียบหรือว่าตบัดสัตว์ได้ไหมเพราะว่าดูแล้วรัฐบาลก็จะทำอยู่แต่ฝ่ายค้านเหมือนกับว่าขวางไม่ให้ทำนะครับแล้วที่บอกว่าไม่ทำตามนโยบายที่สัญญาไว้นี้มันใช่ไหมนะครับอีกประเด็นหนึ่งครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดตอนนี้ก็คือเรื่องบำนาญประชาชนครับบำนาญประชาชนนั้นถามว่ารัฐบาลสัญญาว่าจะทำไหมพรรคการเมืองไหนเป็นพรรคการเมืองที่เอาเรื่องบำนาญประชาชนที่บอกว่าจะจ่ายเงินให้ผู้สูงอายุ 3,000 บาทมีพรรคการเมืองไหนที่นำเสนอเรื่องนี้หาเสียงกับเรื่องนี้แล้วมาถึงตอนนี้บอกว่าพรรคเพื่อไทยปัดตกร่างพระราชบัญญัตินี้ใช่ไหมครับแล้วจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นข้อกล่าวหาว่ารัฐบาลไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไม่ทำตามนโยบายที่ให้ไว้ได้ไหมเพราะถ้าเราศึกษาดูกันจริงๆนะครับว่านโยบายเรื่องบำนาญประชาชนนี้ไม่ได้ออกมาจากพรรคเพื่อไทยแต่ออกมาจากพรรคการเมืองอื่นที่เป็นฝ่ายค้านแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าฝ่ายค้านพยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ผลักดันเรื่องบำนาญประชาชนอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชอะไรทำนองนี้นะครับแล้วจะเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นกล่าวหานายกรัฐมนตรีว่าไม่ทำตามนโยบายที่สัญญาไว้ได้ไหมอันนี้ผมว่ามันอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้นายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลลุกขึ้นมาอธิบายเรื่องนี้ให้กับสังคมได้เข้าใจมากขึ้นหรือว่าสสพรรคเพื่อไทยจะอธิบายเรื่องนี้ได้มากขึ้นและชัดเจนขึ้นแล้วฟันธงกันจริงๆว่านโยบายเรื่องนี้คือเรื่องบำนาญประชาชนนี่นะครับพรรคเพื่อไทยเสนอไว้จริงๆไหมสัญญาประชาชนไว้จริงๆไหมหรือว่าพรรคการเมืองไหนสัญญาไว้ถ้าไม่ได้สัญญาไว้แล้วจะบอกว่า
รัฐบาลไม่ทำตามสัญญาได้ยังไงแต่ถ้าเปรียบเทียบกับนโยบายเช่นดิจิทัลวอลเล็ตรัฐบาลสัญญาไว้ว่าจะทำหรือว่าจะเอาไม้ใต้ดินหรือว่าจะเอาเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินจะทำเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์จะทำคาสิโนอะไรต่างๆมันเป็นนโยบายที่รัฐบาลหาเสียงไว้หรือไม่แล้วรัฐบาลพยายามจะทำเรื่องนี้อยู่หรือไม่ครับหรือว่าจะเรื่องลดค่าแก๊สค่าน้ำมันอะไรต่างๆหรือว่าจะลดราคารถไฟใต้ดินรถไฟลอยฟ้า20 บาทอะไรทำนองนี้เป็นนโยบายที่รัฐบาลสัญญาไว้หรือไม่แล้วรัฐบาลพยายามจะทำอยู่หรือไม่แล้วมันมีบางพรรคการเมืองบางนักการเมืองพยายามขัดขวางอยู่หรือไม่อันนี้ผมว่ามันอาจจะเป็นจังหวะหนึ่งที่รัฐบาลจะอธิบายเรื่องนี้ให้ประชาชนได้เข้าใจมากขึ้นนั่นเองผมจึงบอกว่ามันเป็นเหมือนกับว่ากลยุทธ์ในการประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลซะเองหรือว่าถ้าพูดอย่างหนึ่งก็คือทักษิณซื้อฝ่ายค้านไว้ซะแล้วคือประเด็นเหล่านี้มันจะทำให้รัฐบาลนำเสนอหรือว่าประชาสัมพันธ์อธิบายผลงานของรัฐบาลได้มากขึ้นกว่าที่ปรากฏอยู่ในสื่อทุกวันนี้หรือไม่มันจะทำให้ประชาชนได้เข้าใจเข้าถึงเรื่องราวหรือว่านโยบายที่รัฐบาลเคยแถลงไว้เคยสัญญาไว้ว่าจะทำแต่ทำไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้ทำเพราะอะไรเป็นตัวขัดขวางเป็นตัวไม่ให้ทำอันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นประเด็นหนึ่งเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการทำ PR ของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลอาจจะได้คะแนนหรือว่าประชาชนอาจจะเข้าใจรัฐบาลมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นที่ผมฝากนำเสนอไว้ตรงนี้นะครับเผื่อท่านใดไม่เห็นด้วยกับประเด็นที่ผมนำเสนอมาจะแย้งมาจะแลกเปลี่ยนแชร์ความคิดเห็นกันในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วยอมรับยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในส่วนต่างกันตรงนั้นครับสวัสดีครับ